สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับคุกกี้เนยถั่วนะคะเป็นสูตรของตุรกีนะคะทำง่ายๆค่ะใช้มือนวดแป้งเอาเลยนะคะเขาจะมีแตกบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะเนื้อด้านในนะคะจะร่วนเบามากๆนะคะแล้วก็ร่วนมากๆค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะเนยถั่วนะคะสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะทั้งที่แบบไม่มีถั่วเป็นเม็ดๆกับแบบที่มีถั่วเป็นเม็ดๆนะคะเนยละลายค่ะน้ำมันพืชค่ะเกลือค่ะน้ำตาลไอซิ่งค่ะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีให้เกลือและน้ำตาลละลายค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะนมผงสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะจากนั้นผสมหรือนวดจนเข้ากันดีนะคะแป้งโดจะมีลักษณะร่วนนะคะเมื่อนวดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเนื้อเขาจะเป็นคล้ายๆทรายแบบนี้นะคะจะร่วนๆแต่ว่าสามารถปั้นเป็นก้อนแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าจะร่วนเบานะคะจากนั้นเราจะแช่ตู้เย็นนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะตอนนี้ก็พักโดคุกกี้ครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาโดนะคะมาชั่งแล้วจะกดด้วยพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์แบบนี้นะคะหรือสามารถใช้ที่ตัดคุกกี้แบบอื่นก็ได้นะคะหรือปั้นเป็นก้อนธรรมดาก็ได้ค่ะเราจะชั่งโดนะคะก้อนละประมาณ25 กรัมค่ะแล้วเราเอามากดกับพิมพ์แบบนี้นะคะครอบลงไปแล้วกดแน่นๆค่ะก็จะได้เป็นทรงแบบนี้นะคะจากนั้นนำไปวางเรียงบนถัดอบค่ะสามารถใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะเกลี่ยให้เขาทั่วๆก่อนนะคะคว่ำแล้วกดให้แน่นค่ะเมื่อเป็นลายแล้วนะคะจากนั้นนำไปวางเรียงบนถัดอบค่ะตอนนี้ก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะทั้งหมดได้25ชิ้นนะคะชิ้นละประมาณ25 กรัมจากนั้นนะคะเราไปวอร์มเตาอบเพื่อเตรียมอบนะคะระหว่างที่เราวอร์มเตาอบนำคุกกี้เข้าแช่เย็นค่ะเพื่อที่เนยจะได้ไม่ละลายตอนนี้เตาอบก็วอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วก่อนนำเข้าอบนะคะด้านบนเราจะทาบางๆด้วยไข่1 ฟองค่ะผสมไข่ให้เข้ากันค่ะทาบางๆค่ะด้านบนเมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำคุกกี้เข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะเขาจะมีแตกบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเปิ้ลใช้เนยถั่วแบบที่มีเป็นถั่วด้านในนะคะเขาจะไม่เนียนเท่าใช้เนยถั่วแบบที่เป็นละเอียดนะคะเป็นเนื้อละเอียดเขาก็จะเนียนกว่านะคะเรารอให้เขาเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ